เรียนคณะเทศบาลนครกรุงเทพ3ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลนาอุดม อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 147 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน แบ่งเป็นข้าราชการ 14 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และธุรการ 1 คน ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสุริยาเสียงเย็น วิสัยทัศน์ภายในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนคณะเทศบาลนครกรุงเทพ3พัฒนาการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะด้านการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรม รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงพันธกิจ 1. จัดสภาพแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ 2. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 4. ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 5. ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประวัติการทำงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาปีพ.ศ. 2558 ถึง 2559 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนางามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญปีพ.ศ. 2560 ถึง 2563 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนิคมร่มเกล้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารปีพ.ศ. 2564 ถึงปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนคณะเทศบาลนครกรุงเทพ3สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการโรงเรียนคณะเทศบาลนครกรุงเทพ3มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสปท.รวมถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารโดยสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาใช้หลักการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครองจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพครูในการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีการวิเคราะห์หลักสูตรจัดทำหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและบริบทของสถานศึกษาครูได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่นำไปสู่การปฏิบัติจริงเป็นผู้นำในการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยใช้รูปแบบชุมชนการเรียนรู้ PLC สนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาและนำสื่อนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องจัดกิจกรรม PLC เกี่ยวกับการทำวิจัยในชั้นเรียนตามข้อตกลงการพัฒนางานเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษามีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาตาม 6 ขั้นตอนจัดกิจกรรม PLC เกี่ยวกับการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนตามข้อตกลงการพัฒนางานเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามภารกิจของสถานศึกษาที่ครอบคลุมงานทั้ง 4 ด้านที่สนองต่อนโยบาย 5Q โมเดลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารและสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษากำกับติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีของสถานศึกษาเพื่อรายงานผลการดำเนินงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารเพื่อนำผลมาปรับปรุงและพัฒนาอย่างเป็นระบบมีการวางแผนงานกิจการผู้เรียนโดยประสานงานกับกลุ่มงานอื่นๆภายในโรงเรียนรวมทั้งเครือข่ายผู้ปกครองและหน่วยงานภายนอกที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเยาวชนมีการจัดกิจกรรมสภานักเรียนกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพส่งเสริมกีฬาพัฒนาความประพฤติและระเบียบวินัยของผู้เรียนพัฒนาผู้เรียนให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม
มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสมีความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอาทิโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนกิจกรรมโฮมรูมและกิจกรรมประชุมผู้ปกครองเป็นต้น 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมมีการจัดทำแผนกลยุทธ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยวิเคราะห์ปัจจัยภายในภายนอกโอกาสและอุปสรรคที่มีผลต่อการบริหารจัดการคุณภาพเพื่อนำเป็นข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษามีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของการเปลี่ยนแปลง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายมีการสร้างเครือข่ายและพัฒนาความร่วมมือระหว่างครูผู้ปกครองและชุมชนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกรักบ้านเกิดและรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเองมีวินัยมีความนอบน้อมมีจิตอาสาและมีความสามัคคีในหมู่คณะส่งเสริมการให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตตามโครงการกสทช.และพัฒนาระบบสื่อเทคโนโลยีห้องคอมพิวเตอร์เพื่อให้ครูและผู้เรียนมีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องโดยเข้ารับการอบรมทางวิชาชีพเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โดยวิเคราะห์ออกแบบการใช้นวัตกรรมเพื่อการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนโดยใช้กระบวนการ PLC เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองในด้านวิชาชีพอาทิเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้และยังได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพด้านการจัดการระบบการนิเทศภายใน